โอ้เจ็บมากเลยโอ้ยหนู ยายเป็นอะไรหรือ มาช่วย เปล่าคะ ยายหน่อยเนี่ยไอ้นี่มันขับรถมา โอ้ย มาชนยายมันเมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่เห็นไหมนี่ช่วยไปแจ้งความให้ยายหน่อยเร็ว อุ๊ย ช่วย แต่เหมือนเขาขอความช่วยเหลือนะคะ โทรหาตำรวจ ยาย ก่อนโทรหาตำรวจให้ยายก่อนยายจะเอา ยายไม่เป็นอะไรแล้วใช่ไหมคะตอนนี้ ไม่ได้เป็นอะไรนะ หนูว่าช่วยเหลือชีวิตเขาก่อนนะคะ ชีวิตคนสำคัญนะคะยายเรื่องคดีความ แจ้ ค่อยเอาไว้ทีหลั แจ้ ง ง ค่ะ ความเลยค่ะ ยายไม่สงสารเขาเหรอคะเขาเหมือนจะไม่ไหวแล้วนะคะ จริงเหรอ ใช่ค่ะ งั้นก็ เดี๋ยวคดีความเอาไว้ทีหลังค่ะ เอาเรื่องของยายไว้ทีหลัง ช่วยชีวิตคนก่อน ให้เขาไปรักษาตัวก่อนก็ค่อยถึงมาว่ากันเรื่องคดีความ ค่ะ กู้ภัยนะคะ มารับด่วนเลยค่ะ ตอนนี้มีคนเกิดอุบัติเหตุค่ะ บริเวณตลาดค่ะ